วัสดีค่ะคุณผู้ชมถ้าพูดถึงประเทศอเมริกาเรานึกถึงอะไรกันคะหลักๆเลยเนี่ยก็คงนึกถึงความร่ำรวยความยิ่งใหญ่ของประเทศหนึ่งในกลไกสำคัญของความสำเร็จของสหรัฐอเมริกาเลยนะคะก็คือกองทัพอเมริกันค่ะซึ่งวันนี้กูดีใจมากๆที่จะพาทุกคนมาเที่ยวชมเรือรบ USS Iowa เรือรบชื่อดังของอเมริกาที่เขาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการต่อสู้มามากมายแต่มาเรือรบทั้งทีใช่ไหมคะเราเนี่ยก็ต้องมีทหารเรืออเมริกันมาพาทัวร์เรือรบกันไปพบกับเขากันเลยค่ะพันจ่าโทสิทธิกรกันใจยาสวัสดีครับผมพันจ่าโทสิทธิกรกันใจยาต้องเรียกให้คุ้นๆหน่อยเพราะว่าเพิ่งได้เลื่อนขั้นเมื่อวานนะครับ ก็มาอเมริกา 2537 ครับผมก็โตมาแล้วปี2001 ได้เข้าบรรจุเป็นกองทัพเรือในอเมริกาแล้วก็ได้บรรจุมาจนถึงปัจจุบันครับผมตอนนี้20 ปีนิดๆแล้วครับ10 ปีนิดๆแล้วครับผมครับก็อย่างที่เรารู้กันกองทัพช่วงนั้นก็สงครามตึกถล่มสงครามอิรักนะครับสงครามอิรักเราก็ไปมาหมดแล้วครับผมครับมีไปประจำที่ไหนบ้างคะพี่จ๋ามีที่ผมไปประจำที่ญี่ปุ่นครับผมญี่ปุ่นแล้วก็ทั่วอเมริกาเลยทั่วอเมริกาเลยมีทั้งเมืองใหญ่ๆก็บอสตันลอสแอนเจลิสซานดิเอโกซีแอตเทิลไมอามี่นะครับแล้วก็ไปมาเกือบทุกที่ก็คือทั่วแล้วนะคะทั่วเลยครับทั่วทุกมุมของอเมริกาครับคือตอนนี้หลับตาเดินไปปุ๊บเนี่ย Battleship นี้ก็คือจะรู้เรื่องหมดแล้วใช่ไหมคะเรือลำนี้ก็มันเป็นยุคที่จ่าเข้ามาแล้วเขาเกษียณไปแล้วแต่ว่าด้วยความที่อุปกรณ์อะไรหลายๆอย่างก็ยังมีความคล้ายอย่างสิ่งที่จ่าเคยประจำการมาก่อนนะครับก็มีอะไรที่สามารถเรียนรู้แล้วก็เข้าใจได้ง่ายพอสมควรโอเคค่ะตอนนี้เราเจอจ่าโอเรียบร้อยต่อจากนี้ก็จะเป็นการพาทัวร์เรือรบประจันบาน USS Iowa ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่จากเรือรบประจันบานมาเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ใครที่สนใจมาสัมผัสวิถีชีวิตทหารเรือได้อย่างใกล้ชิดเลยล่ะค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะมาค่ะตามกุ๊ดมานี่เป็นกระสุนฝึกเหรอคะคือต้องเข้าใจครับว่าเวลาปืนใหญ่พวกนี้เนี่ยผมก็ไม่มีข้อมูลแบบแน่นนะแต่ว่าลูกแต่ละกระสุนเนี่ยมันก็มีความสามารถพิเศษของแต่ละกระสุนที่เขาจะใช้ครับก็ต้องเลือกเอาว่าเขาจะใช้แบบไหนนะครับหลายอย่าง armor piercing แบบเจาะเกราะอะไรประมาณนี้ครับ basic high explosive ตุ้มนะฮะได้ marker แต่อันนี้น่าจะน่ากลัวสุดอันนี้น่ากลัวสุดตืดปรมาณูกันเลยทีเดียวนี่ลูกกระสุนคือแบบแล้วกว่าจะยกขึ้นก็ไม่แปลกใจถ้าห้องเขาจะต้องแบบใหญ่ขนาดนั้นน่ะแต่ว่าเราก็สามารถเข้าไปข้างในได้ด้วยใช่ไหมคะใช่ครับมันก็จะมีตามทัวร์เขาอะไรเงี้ยนี่เขาให้เดินเดี๋ยวนี้เขายังมีซ้อมรบกันนะคะมีครับมันมีซ้อมรบกันอยู่ประจำแล้วก็เราก็จะเห็นกันได้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอเมริกาแล้วก็โคบาโกอะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะไปหลายๆที่ไม่เฉพาะเน้นเฉพาะแค่เอเชียเท่านั้นนะครับเราก็ไปทางยุโรปแอฟริกาเราไปหมดเลยเราไปฝึกเราเพิ่มความหลายๆท่านอาจจะเห็นว่าเราไปขายอาวุธนะครับแต่ไม่ใช่นะถ้าพูดถึงในตัวของผมนะในที่ผมไปเห็นไปคุยอะไรเงี้ยเราก็จะเราไปแบ่งปันความรู้กับว่ากองทัพเรือสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วก็สอนเขาบางสิ่งบางอย่างครับแล้วอะไรหลายๆอย่างอย่างเช่นพอเราเข้าไปแล้วเราก็ไปจอดประเทศเขาใช่ไหมอย่างกับเมืองไทยเราไปซ่อมโรงเรียนเราไปเอาของไปแจกเอาน้ำไปให้อะไรเงี้ยแล้วทหารอย่างเราเนี่ยสามารถได้เข้าไปแล้วมีความสุขตรงนั้นด้วยไม่เฉพาะไปแค่ฝึกอย่างเดียวแต่ว่าไปแล้วไปให้ด้วยนะก็ได้ไปช่วยคนอื่นด้วยนี่กับถ้าเราพูดกันง่ายๆเลยครับก็สึนามิเมืองไทยเข้าเรืออเมริกาก็ไปจอดนู่นพร้อมที่จะช่วยทุกอย่างเฮติที่ครั้งนั้นที่เมืองไทยบริจาคเงินไปเยอะๆเรือพยาบาลเราก็ไปอยู่ตรงนั้นจอดให้ความช่วยเหลือตลอดไม่เน้นเฉพาะฝึกอย่างเดียวครับก็คือปัจจุบันนี้ไม่ใช่แค่รบแล้วก็คือมีการช่วยเหลือผู้คนด้วยครับปืนใหญ่มากเลยค่ะจ๊ะอันนี้คือเป็นปืนที่เขาแบบใช้ยิงต่อสู้ฆ่าศึกใช่ไหมคะใช่ครับก็คือต้องเข้าใจว่าอย่างที่ผมบอกเรือประจันบานเนี่ยมันเมื่อก่อนเนี่ยช่วงประมาณ30หรือ40เนี่ยก่อนที่เข้าสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยคอนเซปต์ของประเทศหลายๆประเทศคือฉันต้องมีปืนใหญ่
ข่มขวัญ ประมาณนั้นเลยอ่ะ อ๋อ เพราะลูกกระสุนปืนเนี่ยนะครับ 16 นิ้วอ่ะ คือลูกกระสุนเนี่ย 16 นิ้วความกว้างใช่ไหม สามารถยิงได้ทั้งหมด 24 ไมล์อ่ะ 24 ไมล์คูณเท่าไหร่ 2.2 ก็ประมาณ50 40ประมาณนั้นใกล้ๆ 50 50 กิโลเมตร ไกลมากครับผม ยิงเรือกับเรือสวนกัน อ๋อ ก็จะมี effective range ได้นะครับ แล้วก็ถ้ายิงเปิดหน้าน้ำอย่างเช่นเนี่ยที่เราเห็นที่นอร์มันดีหรือว่าที่เขาไปเปิดหาดใช่ไหมครับ ที่ตรงดีเดย์ ตรงดีเดย์ใช่แล้วเรือพวกนี้ก็จะระดมกระสุนยิงพุ่งทั้งปืนใหญ่อะไรเงี้ยเพื่อทำลายจุดต่างๆ เพื่อให้ทหารราบสามารถเข้าไปนะครับขึ้นบกได้ใช่ ก็ ค เป็ รับนเหมือนการยิงสนับสนุน แต่ด้วยหลังๆมาเนี่ยโดยการวัฒนาการในการที่เอาเครื่องบินมาใส่บนเรืออคราวนี้เนี่ยอันนี้มันเหมือนเป้านิ่งไปเลยไง ก็เลยออฟ ก็เลยเป็นเน้นการเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินซะมากกว่า สุดท้ายมาเรือนี้ก็คือปลดประจำการไป เพราะว่าปืนมากเท่าไหร่สุดท้ายมาเครื่องบินมาข้างบน ตุ้มเดียว คุณก็เสียเรือแล้ว ตึง เพราะฉะนั้นเราถึงเน้นนะครับเน้นการมีเรือบรรทุกเครื่องบินยิ่งมากเท่าไหร่ เรายิ่งคอนโทรลทะเลได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับผม อย่างตอนนี้ค่ะที่นี่จะมีเรือบรรทุกที่กองทัพเรือจะมีเรือบรรทุกเครื่องบินเยอะไหมคะอาจารย์ ครับตอนนี้อยู่ที่ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ10หลัก10 โหเยอะนะ 10กว่าลำครับ11 12 13อะไรประมาณนี้จ่าไม่ค่อยจะคีปแทร็กเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยว FC เขาว่าทำไมจ่าเป็นทหารเรือไม่รู้ผมไม่ค่อยตามเท่าไหร่ ไม่เคยได้ตามนะคะ เพราะจริงๆ เวลาจ่าทำงานนี่จ่าทำงานเหมือนแบบฝึกสอนใช่ไหมคะ ผมเป็น human resource ครับเป็นแผนก recruiter หาคนคัดคนเข้ามาเป็นทหารในกองทัพเรือครับผม พอได้ยินว่าพี่จ่าโอทำงานอยู่ฝ่าย HR ที่ต้องทำงานด้านการจัดหาบุคลากรในกองทัพเรือ ก็เลยสงสัยขึ้นมาเลยค่ะคุณผู้ชม ว่าชีวิตความเป็นอยู่ในเรือรบเนี่ยที่ออกทะเลไปนานแสนนานหลายเดือนเขากินอยู่นอนกันยังไง ซึ่งกูเชื่อเลยนะคะว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องอยากรู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเบรกเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้ก่อน แล้วมาดูห้องดูสิ่งอำนวยความสะดวกของทหารเรืออเมริกันกันดีกว่าค่ะ So this is the first, because I see the rope is kind of blocked off. This is the way. Okay, got you. All right. Oh no, thank you. All right, thank you. Could you hang out with these guys? Yeah. They are Got the awesome. cool hats. He does. Senior Officer ก็เป็นทหารสัญญาบัตรชั้นผู้สูง ก็จะเป็นสเตทรูมก็เป็นที่พักของเขานี่เรากำลังจะเข้าไปดูข้างใน โอ้ ก็ต้องเข้าใจนะครับว่ากองทัพเรือไม่ได้แบ่งชนชั้นนะครับ แต่ว่าเราก็จะไม่ผสมด้วยกันหมด หมายถึงการนอน การกิน ค่ะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราอยากจะคุยกันในกลุ่มที่เราอยากจะคุยเพื่อไม่ว่าวางแผนหรือว่าอาจจะมี strategy อะไรหลายๆอย่างครับไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยคุณต่ำไปอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่นะครับแต่ว่าใน setting ที่เราจะเห็นในนี้ใช่มันแบ่ง officer นอนตรงนี้ กลุ่มพันจ่านอนตรงนี้ แล้วก็ทหารพลทหารก็นอนตรงนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปเห็นกันหมดข้างใน เหมือนเป็นเรื่องในการบริหารจัดการการทำงานด้วยใช่ไหม ขอบอกเลยว่ากลิ่นนะครับ ไม่ว่าเรือลำใหม่จนที่จ่าเคยประจำการกลิ่นไม่เคยเปลี่ยนเลย กลิ่นเป็นยังไง อย่างนี้ คะ แหละอย่างนี้เลย กลิ่นมันจะชื้นๆนิดนึง ชื้นๆแล้วก็อึบอับอธิบายไม่ถูกเหมือนกันเพราะไม่รู้จะไปเทียบยังไงมันเหม็นก็ไม่เหม็นหอมก็ไม่หอม แต่ว่ามันมีกลิ่นฉุนตุหน่อยอะตอนที่ไปสงครามครั้งแรกจ่าไป 96 วันอะแล้วก็ 3 เดือน แต่ทุกทีแล้วเรือออกเนี่ยเข้าไปกัน 6 เดือนถึง 9 เดือนนะ แต่ครั้งนั้นไปแบบ 90 กว่าวันแบบเรือไม่แวะเข้าไหนนะทุกทีนี่ถ้าเรือไป 69 ถึง 9 เดือน จะแวะนู่นแวะนี่แวะนู่นใช่ป่ะ แต่ของเราวันนั้นเราไปสงครามไงก็ยิงยาว 90 กว่าวัน ไม่แวะเข้าไหนแล้วก็ถูกตัดออกจากโลกภายนอก ยิ่งกว่ากักตัว 14 วันอีกนะ ใช่ อันนี้มีอะไรบ้างอะคะอยากรู้มากเลยเป็นออฟฟิศนี่ค่ะพี่ ใช่ จ๋าไม่ใช่ห้องนอน มันไม่ใช่ห้องนอนมันก็เดี๋ยวแต่ว่าสเตทรูมก็shower facility outside the state room ก็จะเป็นเซกชันตรงเนี้ยครับนี่ก็จะเป็นเซกชันของเขาอะไรอย่างเงี้ย อ๋อห้องนอน เนี่ยห้องนอนเขาจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่มีไฟอะ ห้องนอนเขาเล็กจังพี่จ๋าใจเย็นค่ะ ไม่มีไฟนี่ถือว่าใหญ่แล้ว อันนี้ใหญ่นะเหรอคะ นี่ถือว่าใหญ่แล้วโอ้ทำไมสว่างกว่าผมอ่ะ เจอซัมซุงเข้าไป ต้องเป็นสว่างแล้วก็มีโต๊ะทำงานครับแต่ว่า เป็นอย่างนี้เองคือจะไม่ใช่มีแค่เตียง มีโต๊ะหนัง ครั สื บผม โต๊ะเก็บของให้เขียนหนังสื พวกนี้ก็จะเป็น2 ชั้นนะ เขาต้องแชร์กันเหรอคะ ใช่พวก officer พวกนายร้อยเขาจะอยู่อย่างเงี้ย นี่ดูแล้วเหมือนเตียงโรงเรียนประจำมากเลยค่ะพี่จ๋า ตรงนี้อาจ
จ้วงเข้าไปนิดนึงนะ ตอนที่พี่จ่าอยู่ที่ออกก็คืออยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ ไม่ อยู่กี่ เรา คน เป็น นะคะ บังเบสเป็นชั้นๆ3 ชั้น โอ้โห แล้วก็แออัดกันกว่านี้ อันนี้พวกนี่นายร้อย พี่บอกว่านี่กว้างแล้ว นี่กว้างแล้ว โอ้ แล้วอันเนี้ยกุ้นเห็นเยอะมากเลยพี่จ่ามันคืออะไรอะคะ ท่อความดัน ความดัน เขาจะมี ต่างๆต้องมี เลข ท่ออ อ พวกนี้เราพวกในเรือเนี่ยจะมีท่อทั่วไปหมดเลยครับ หัวไปหมดเลย ใช่แต่ละคนก็จะมีความรับผิดชอบต่าง อ่า ๆใช่เราจะดูความดัน เหมือนกันเอ้ยมีชุดด้วยทำไมชุดก็เหมือนชุดเขาไม่เห็นเหมือนชุดใช่ไม่เห็นเหมือนชุดปัจจุบันนี้เลยอะค่ะ นี่เป็นปัจจุบันครับ แต่ว่าชุดนี้จะชุดเป็น dress uniform หน่อยออกเป็นทางการ ชุดทางการ ครับ อืม ก็คือ เตียง2 เตียง ผมว่าเรามาที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะถ้าไป midway นี่ ไม่มีทาง เนี่ยห้องน้ำเป็นอย่างนี้เลย ไม่เปลี่ยนเลยจนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนี้ห้องน้ำ โอ้ยทำไมโป๊จังเลยอะคะพี่จ่า เป็นอย่างนี้แหละครับ ลำใหม่ก็อย่างนี้แหละ แล้วใหม่ก็อย่างนี้อะ พี่จ่าอาบน้ำยังไงคะ มันโป๊ แต่ มากเลย นี่เฉพาะของในร้อยนะ ถ้า อ่าฮะ ของทหารเกณฑ์นี่คือแย่กว่านี้หน่อย แล้วมันโป๊มากเลยอะ มันโกงมากคือทุกคนนี่คือ แต่เมื่อก่อนนี้ไม่มีผู้หญิงอยู่เรือไง อ๋อตอนนี้มีผู้หญิง ต ด้ อ วน ย นี้ เหรอคะมีแล้วตอนนี้มีแล้ว เมื่อก่อนนี้ไม่มี อ๋อเขาให้ ก็จะ ผู้ห เป็น ญิง ชาย อยู่ ล้วน อยู่ในทหาร ใช่เดี๋ยวนี้เขาก็ต้องแบ่งแยกคือแบบนี้ครับชีวิตการกินอยู่บนเรือเนี่ยเราจะมีอะไรที่เอนเตอร์เทนตลอดจะเอนเตอร์เทนกันเอง อย่างเช่นว่าตอนเรือออกเนี่ยเราจะเสิร์ฟทั้งหมด 4 มื้อด้วยกัน มีมื้อดึกเพราะว่าจะมีคนทำงานตอนกลางคืนแล้วก็มีไนท์ชิฟส่วนมากเวลาโรเทชันก็จะเป็นทำงาน 12 ชั่วโมงออฟ 12 ชั่วโมง แต่ไปไหนไม่ได้ใช่ไหมก็จะมีโรงยิม มียิมด้ มี ว ห้อย งสมุดนะครับ มีห้องสมุด มีห้องสมุด มีห้องเรียนหนังสือมีห้องศาสนาถ้าใครอยากจะไม่ว่าคุณจะศาสนาอะไรนะครับ เรามีห้องที่ให้คุณทำตามสบายแล้วก็ที่ผมบอกว่ามีเอนเตอร์เทนเนี่ยอย่างเช่นวันศุกร์ ค่ะ เราก็จะมีเขาเรียกว่าไอศครีมไนท์บัฟฟาโล night วิงไนท์แล้วก็มูวี่ไนท์ โอ้ย บิงโก ดูดี ไนท์โป๊กเกอร์ไนท์อะไรเงี้ยมันจะมีทัวร์นาเมนต์ตลอดที่เอนเตอร์เทนลูกเรือ บางคนชอบชกมวยก็ไปนี่ก็ปุ๊บนะบางคนเล่นปิงปอง มีหมด มีหมดนะฮะเราก็เอนเตอร์เทนกันตลอดครับ เพราะมันความเครียดมันเยอะนะ โอ้ ครับนะแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยช่วงเวลาเรือออกเนี่ยเราจะฝึกกันตลอดเลย ค่ะ ฝึกกันตลอดอย่างเช่น เรือกำลังออก ค่ะ มีคนตกเรือ อ๋อ ทำยังไง ทุกคนจะรู้ทันทีเลย ลูกเรือจะเดินแบบเป็นนาฬิกา อ๋อ คือเราต้องกลับไปที่สเตชัน ที่เดิม เพราะเราต้องต้องนับชื่อ ต้องนับชื่อ แต่ในการที่ว่าคนนั้นที่จะไปสเตชันนั้นๆเนี่ยเราต้องรู้วิธีการเดินก็คือทุกคนก็ต้องเดิน อย่าสวนทางกันไม่งั้นสวนทางนี่คือตาย ก็คือต้องฝึก พวกนี้ก็จะเป็นพวกแบบนึกออกปะเขาใช้แบบขนของอะไรหนักๆเวลาล่าง อ้าว ใช้ทุกอย่างมีประโยชน์ครับใช่แล้วก็ดึงขึ้น เพราะว่า storage สิ่งใหญ่ๆ ไม่ว่าอาวุธหรือว่าคลังอะไรเงี้ยอยู่ข้างล่างเราจะขึ้นมากันทีก็ต้องออกมาจากทางนี้อะไรเงี้ยครับ มันไม่เหมาะสำหรับคนที่แบบ claustrophobic ไม่ชอบที่แคบเหมือนกันนะคะ งั้นต้องไปดูเรือดำน้ำ เรือดำน้ำนี่แบบยิ่งกว่านี้อีกเหรอคะ โอ้ทำไมอันนี้หรูอะคะ อันนี้ก็เป็นห้องของกัปตันเรือครับกัปตัน import quarter quarter ก็เป็นที่พักอาศัยแปลว่าที่พักอาศัยก็จะดูแบบ upscale หน่อย ถ้าเราดูในแบบสงครามอังกฤษกับสงครามของอเมริกาที่สู้กันสมัยก่อนที่แบบแต่งตัวสวยๆ สไตล์นั้นเลยครับ แบบช้อนต้องเป็นทองอะไรอย่างเงี้ยแบบต้องคลาสสิกต้องแบบเนี่ยครับนี่ยศกัปตัน โอ้ เรือบนเครื่องบินนะผบเรือหรือกัปตันเรือเนี่ยมีลิฟต์ขึ้นไปข้างบนได้ โอ้ ใช่ That is แต่ผมไม่รู้ว่า awesome ไม่แน่ใจว่านี่มีลิฟต์ขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า Do they have elevator for the CO? No, the elevator was for the president. Oh, And it's
And we get to see those? You get to see it, I think, but Yeah. nobody rides. Okay. And they do have an elevator inside. Wow, Oh. That goes down, but I think they put that in. Yeah, afterward. that is so awesome. Oh, wow. Thank you. Thanks, boss. I was MM. I saw HT here. But now I'm a career recruiter. Oh, yeah? So I just picked up Senior Chief yesterday. Congratulations. The results are out, so I was like, oh, I guess I get to stay longer now. That's a big deal. They got me longer now, so. And they made me retire at 20 because I had a heart. Okay. Well, you did it, man. Because of you. If it weren't you, I wouldn't be here. Thank you. I appreciate what you're doing for us now. And thanks for your. Yes, sir. Will do, brother. All right. You take All right. care now. Any questions? Will do. เป็นคนน่ารักจังเลยนะคะ คือเราจะเห็นได้ว่า เขาก็เป็นทหารเก่า พวกนี้ ค่ะ เขาไม่ได้ตังค์นะ เป็น volunteer เป็นวอลันเทียใช่มาเขายึดเขาเคยอาจจะมีส่วนหนึ่งที่เคยอยู่บนเรือนี้หรือว่าใกล้ชิดกับเรือแบบนี้ เขาก็อยากจะมาช่วยเหลือนะครับเหมือนเขาอยู่บ้านนะ จริงๆแล้วผมก็ respect เขาทุกคนเลยครับ เพราะว่าเขามาแล้วไม่ได้ตังค์ไม่อะไรเขามาทำด้วยใจโดยเฉพาะเลยนะครับคนกลุ่มนี้ แต่ทุกคนเวลาเจอพี่จ๋าเขาจะบอกว่า thank you for your service ทุกคนเลยนะครับ ถูก น่า ต้อง รักจังเลย แล้วเราก็รู้ว่าเขาเป็นทหารเราก็ต้อง ค่ะ เราในการที่ว่ามีการสิ่งหนึ่งนะครับสิ่งหนึ่งผมไม่รู้ว่าทหารแต่ผมจะสอนทหารลูกน้องผมประจำคือ humble ถ่อมเนื้อถ่อมตน ค่ะ แค่นั้นเรือลำนี้ได้เป็นเรือเป็น transport president คือเรานึกถึง Air Force One ไหมครับ ใช่ที่แบบเป็นเครื่องบิน Marine ของ One Air Force One อะไรอย่างเงี้ย president ค่ะ เขาบินไปแล้วก็พาเขาไปส่งใช่ไหมครับแต่ช่วงนั้นเนี่ยประธานาธิบดีเนี่ยรู้สึกเป็น Franklin Roosevelt เลือกที่จะใช้เรือลำนี้เป็น main transportation ข้ามไปทวีปแอฟริกาเพื่อไปเจอเชิร์ตเฮลแล้วก็ผู้นำของโซเวียตใช่ผมจำไม่ได้ชื่อเขาไม่ได้ผม เลนิน อ่า ไม่แน่ใจ แต่ว่าเดี๋ยวพิมพ์ข้างล่างแล้วกัน Stalin ใช่ Stalin โอ้ย Stalin ความจำดีมาก ก็ไปเจอมีตติ้งกับเขานะครับ แล้วก็เผอิญเนี่ยน้องหมาเนี่ย ค่ะ กัปตันเรือของเรือลำนี้นะครับเขามีน้องหมาแล้วก็เอาไปบ้านแล้วภรรยาเขาบอกว่า no เอาเข้าบ้านไม่ได้ อ้าว เขาก็เลยเอามาเลี้ยงในเรือ อ๋อ กัปตันเรือนะครับเลี้ยงในเรือ แล้วก็เป็นเหมาะเจาะตรงที่ช่วงที่ president ที่เข้ามาพอดี ค่ะ แล้วท่านมาเจอประธานาธิบดีว่าอันนี้คืออะไรเหรออะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันเป็น mascot เป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ ของเรือไปเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ ก็ติดยศไปเลยเต็มที่ อ๋อน่ารักจังเลย ลองไปหาประวัติดูครับจ่าก็ได้คร่าวๆมาประมาณนี้ครับผมอันนี้แหละครับห้องนอนแบบของจ่าเลยนะที่จะนอนกันเนี่ยนี่เป็นทหารแบบเริ่มใหม่ๆเลยนะก็จะนอนห้องนอนแบบนี้เลย แล้วมีความพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถ ลิฟต์ได้ใช่ไหม อันนี้ลิฟต์ไม่ได้ อันนี้เขาน่าจะไอ้นี่ แต่ว่ารุ่นใหม่อะมันสามารถลิฟต์ได้คือแบบ ยกได้ ยกได้ แล้วเขาจะเรียกว่าเป็น coffin rack coffin ก็คือ เหมือนโลงศพเลย โรงศพใช่ แล้วมันจะมี storage ก็คือโรงศพอยู่ข้างล่างก็มีของเก็บไว้อยู่ ที่เราก็มีแค่เนี้ยเก็บของ แต่เขาก็จะมี common room ให้เราไปนั่งอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ มันก็มีอยู่ ทำไมถึงเรียก coffin rack คะ เนี่ย ใส่ของได้ ใช่ใส่ของได้ ก็ถ้าใครจะอยู่ข้างล่างแล้วมีที่เนื้อที่แบบนี้ได้ก็อาวุโสหน่อย เพราะว่าอาวุโสเขาจะได้ของได้เยอะไอ้ส่วนที่เอามาใหม่ๆก็ไม่มีอยู่ข้างบนสุด แล้วก็มีล็อกเกอร์ มีล็อกเกอร์แค่นั้นใช่ผมขอบอกเลยว่าไม่เปลี่ยนยังใช้ไอ้นี้อยู่ สีนี้เลย เมื่อก่อนจ่าเข้ามาจ่าใช้เสื้อตัวเนี้ยเป็นอย่างนี้แหละเมื่อก่อน อ้าวอันนี้เหมือนพอปี 1940 มันอยู่โอ้โห ใช่เมื่อก่อนเป็นอย่าง หนึ่ นี้ ง เลย สองสามสี่ห้า ใช่ เลยเหรอคะ 1980เปลี่ยนเป็นแบบนี้ใช่ โหนอนกันแออัดมากเลย แต่ว่าสมัยนั้นมันก็จะอยู่แบบนี้แหละพอนอนเสร็จก็จะมีเนี่ยทีวี อันนี้ทีวี เล็กๆ เก็บ แต่ว่าของที่จ่าอยู่มันก็จะเป็นห้องใหญ่ๆไปเลยแล้วก็มีทีวีจอใหญ่ๆเพราะว่ารวมกันไปเลยใช่ เขาจำกัดไหมคะพี่จ๋าว่าเอากระเป๋าอะไรขึ้นมาได้บ้างกี่ชิ้น ขอให้คุณเอาใส่ตรงที่จ่าโชว์ให้ล็อกเกอร์แค่นั้นแหละนอกนั้นเกินคุณก็ไม่มีที่แล้วใช่ไม่มีสิทธิ์แล้ว ชีวิตลำบากนะ ใช่ชีวิต สำหรับคนที่แบบไม่ได้แพ็คของ เรา เก่ง ถ้าเรานึกถึงภาพนะเขาจะใช้คำว่า sea bag อะ ซีแบ็ก sea bag ไอ้ที่เป็นถุงเขียวๆอะ อ่า อะไรที่คุณยัดเข้าได้ก็แค่นั้นแหละที่คุณจะมีได้ที่เหลือเกินก็คือช่วยไม่ได้ พี่จ๋าบอกว่ารู้สึกเหมือนได้กลับมาที่คุ้นเคยค่ะเมื่อกี้เห็นเตียงไปแล้วใช่ไหมเห็นจุดที่เขามีทีวีไปแล้ว อันเนี้ยพี่เขาบอกว่ามันจะเป็นจุดที่เหมือนมานั่งเล่น เพราะว่าเตียงอะด้วยความที่มันเขาเรียกนะมันเตี้ยมากมันแคบมาก
ก็จะมีตรงเนี้ยให้นั่งเล่นกัน แล้วเก้าอี้ก็จะหมุนได้แบบนี้ค่ะ นั่งเล่นทานข้าว รับโทรศัพท์อันนี้น่าจะเป็นสปีกเกอร์แน่ๆเลยอ่ะ ใช่ครับลำโพง สมัยก่อนเคยแบบชอบอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ใช่ปะที่เขาบอกว่าโรคระบาดจะเกิดขึ้นในเรือเยอะก็ไม่เข้าใจตอนนี้เข้าใจแล้วคือทุกคนเขาอยู่กันแบบใกล้ชิดกันมากอ่ะ ดูครับตื่นไหวไหม ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วค่ะมาณจุดนี้ ถือว่าสูงไหมสตีปป่ะบ้านเราสตีปคือชัน ใช่ใช่ ชันนะ มันสตีฟมากเพราะว่าเขาเรียกนะคือหนึ่งตัวของขั้นบันไดมันเล็กค่ะ มันเล็ก แล้วก็มันมีช่องว่างสูงมาก แต่จะบอกว่าถ้าใครชอบไปแบบไหว้สักการะพระบนเขาสูงๆอะค่ะ อันนี้จิ๊บจอยค่ะ ใช่เลยครับโอเคไหมครับโอ้ผ่านพี่มือกล้องผ่านไม่ล้ม พี่ตะกล้องเขาเล่นเกมบีบีกันเยอะค่ะ อ๋อ เขามีนี่ด้วยนะเขามีกระจกด้วยจริงๆเหมือนที่นอนโรงเรียนประจำของกู๊ดตอนเด็กๆเลยแต่ว่าจาก3อ่ะมันจะเป็น2แล้วข้างๆก็จะเป็นตู้ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นโต๊ะให้นั่ง มันเหมือนต้องใช้สเปซใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าที่สุด ห้องนี้ก็จะมีความสำคัญตรงที่ว่ามันเป็นห้องของพันจ่าเอกแล้วพันจ่าเอกเนี่ยคือเขาดูแลคนในเรือ น้องๆทหารประทวนทุก ค่ะ ท่านใช่ไหมครับอย่างที่จ่าบอกไปคนในเรือเนี่ย 2,000 กว่าชีวิตเนี่ยเป็นทหารชั้นประทวนหมด มีแค่100 กว่าชีวิตเนี่ยเป็นสัญญาบัตร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะสัญญาบัตรจะให้เหมือนแบบมาดูแลมาอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีพันจ่าเอกเป็นคนที่เชื่อมต่อระหว่างนายร้อยหรือว่าทหารสัญญาบัตรกับชั้นประทวนด้วยกัน แล้วก็พี่คนนี้แหละที่อยู่ในห้องนี้เป็นคนดูแลความกินอยู่การแบบสบายไหมทางครอบครัวเป็นยังไงเวลาเราไปสงครามอะไรเงี้ยเขาจะเป็นตัวเชื่อมต่อทุกท่านถ้ามีปัญหากับพวกนายร้อยอะไรเงี้ยเขา ก็เหมือนกับน้องๆที่อยู่ในห้องนอนตรงนั้น ใช่ ก็จะเดินออกมาตรงนี้ พี่ครับมีปัญหาครับ ใช่ประมาณเนี้ยครับนี่สมัยเก่าเลยเนี่ย M&M นี่ยัง กินได้ไหมคะ กินได้อยู่ผมเชื่อว่ากินได้อยู่ แต่ว่านี่คือใช้ในยุคนั้นเลยครับเนี่ยในยุคที่เรือแต่ว่าอาจจะมาช่วงประมาณ 80 หน่อย ก็ดีนะคะถึงตรงห้องนอนจะแคบ แต่ก็จะมีจุดแบบให้มายืดเส้นยืดสายมาเดินเล่นกินข้าวอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ครับอย่างที่ผมบอกอะมันสร้างมามันจะมีอะไรที่เอนเตอร์เทนลูกเรือตลอดนะครับเดี๋ยวห้องอาหารจะมีห้องอาหารที่แบบ อ๋อ ให มี ญ่ ห้องอาหาร ๆ แย ใช่ ก ครับ อีก นี่คือ เหรอ ห้อง คะ แบบเชลแบบมากินแคนดี้ช็อปกินขนมมาแฮงเอาท์มาคุยอะไรกันเนี้ย ห้องอาหารห้องโปรดของโกค่ะ ใช่อุ้ยครัวเขาเหมือนครัวแบบ professional ทางการมากเลยนะ แต่อย่างว่าคือ 3,000 คนแล้วดูซิงค์ล้างจานดิ ใหญ่ ใหญ่มากอะลงไปอาบน้ำได้เลยมงหม้อจะไม่ใช่ไซส์แบบดูดิเนี่ยไม่ใช่ไซส์บ้านเราแน่นอนอะ คือมันไม่มีอะไรจะเลือกก็ถือว่าอร่อยที่สุดแล้วต้องกินแล้ว แต่มันก็มีแบบครบชุดด้วยกันมีออนเทรเป็นออนเทรจริงๆไปเลยเป็นเนื้อเป็นไก่เป็นแล้วก็จะมีสลัดบาร์ที่แบบอันลิมิเต็ดที่คุณจะกินเท่าไหร่ก็ได้แล้วสลัดบาร์มันก็จะมีทูน่าอยู่แล้วถ้าใครชอบทูน่าก็กินแบบคือกินไม่อั้นแต่ออนเทรนี่คือ1 ชิ้น แล้วก็จะมีพวกสลัดพวกซุปพวกอะไรครั้งละ1 ชิ้น มีขอเซ็กกันได้ไหมคะ คือตอนนั้นคุณก็อิ่มแล้วอะ อ๋อเหรอ น้อยมากที่จะมานั่งกินหลายรอบ โอ้แต่กูลืมไปพอชั่นที่อาหารอเมริกันพอชั่นมันใหญ่มาก ใช่ครับ เนี่ยเวลาเขามาเขาก็จะมาแบบเอาถาดไล่ไปแต่ละอันว่าจะเอาอะไรบ้าง Excuse me sorry we were wondering you work in the Navy right we just wondering how does the food taste when you were there It's good. It's good, right? It's usually very good. Just simple every day. Yeah, just like chicken. do you have like a variety of food or Different, something different every day. oh, that's great what about I have sweet tooth what about dessert do they have Dessert, yeah, cake, wow pies, also dessert was very That is good. awesome because we went to the Thai Navy version of this and we don't get that much variety. Oh, Yeah. So you're wondering like does it well, taste any a lot good? of Filipino food because we have a lot of Filipino cooks. So I Oh, really like Filipino food. so what's your favorite menu? Actually, my favorite menu is when we had roast beef. I like Roast beef. Yeah, I love roast beef too. Oh, That's great. You would have liked it, I'm sure. Yeah, I think so. Thank you. Okay, you're welcome. เขาบอกว่าอร่อย variety เยอะมาก selection เยอะมาก เนี่ยเขาจะมีเหมือนเขาเรียกนะเป็นขอบประตูทุกอันเลยค่ะ
ใครมาที่นี่ต้องระวังนิดนึงค่ะ บอกตัวเองไม่ใช่อะไรหรอก บ้านกูใช่ไหมมีไฟอะแค่กล่องเดียวกูก็สับสนแล้วว่าฟิลไหนเป็นฟิลไหน อันนี้คือสงสารคนทำเลยอ่ะ อันนี้เบกกิ้งนี่ทำพวกขนมปัง เป็น เพ เบ ราะว่า เกอรี่ พวกอาหารฝรั่งเขาชอบกินขนมปังกินเค้กกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทำเบเกอรี่กันนี่ก็จะเป็นเบ โอ้ เก เบ อ เกอรี่ รี่ ใหญ่มากหูเตาอบเขาแบบคือเข้าใจอ่ะ 3,000 คนอบทีก็กินได้เป็นร้อยๆคนอ่ะ ได้เห็นตรงนู้นไหมคะ ตรงนู้นอ่ะมันจะเป็นเครื่องนวดแป้ง มันจะเหมือน KitchenAid ของกูแต่ KitchenAid กูจะเป็นอันเล็ก อันนี้ จะเป็น ระดับใหญ่เลยแหละ อันนี้เป็น ยังไม่จบนะคะ อันนี้มาตัดขนมปังอีก แล้วเห็นตู้นั้นใช่ไหมไม่ใช่ที่เก็บศพนะอันนั้นเป็นตู้พรูฟขนมปังเพราะขนมปังต้องใช้เวลาให้มันพองถูกปะนี่อันนี้ตู้เก็บอยากรู้ว่าเป็นยังไงเก็บเป็นตันๆมีการล้างมีการเตรียม ห้องนี้เป็นห้องเตรียมค่ะ มีโคคาโคล่าด้วยที่กดน้ำมีมาตั้งแต่แบบแต่ไหนแต่ไรใครดูหนังอเมริกันก็จะเห็นว่าเขาจะมีอย่างเงี้ยตั้งอยู่เยอะมากที่กูชอบมากคือนี่ไอศครีมม c ชีนฮัลโหลวันนี้มี milk dispenser อันนี้นมแต่อย่างว่าพอฐานเรือจะอายุประมาณเท่าไหร่ประมาณ20-30ป่ะคะ อะไรครับเข้ามาเหรอ ค่ะประมาณ20 21 เข้ามา 17ก็สมัครได้แล้ว 17 จากเขาบรรจุ อืม 18 รู้สึกว่าเขาจะเซตอัพเป็น exhibition น่ะ อืมอันนี้คือสลัดบาร์ป่ะคะ ใช่ตรงนี้ พี่ เลยแห จ๋า ละ บอกว่าจะกินอะไรก็กินเลย อันนี้ก็จะเป็นนม อ๋อ อันนี้เก็บนม คนอเมริกันเขากินนมกันเยอะมาก นม ล เยอะมากช็อกโกแลตนมเปล่านมก็กินนมตลอด อืม เขาบอกเลยว่าห้องน้ำยังออริจินอลอยู่อะยังอย่างนี้เลยอะปัจจุบันก็จะคล้ายๆอย่างนี้อยู่เลยอะ ของจริงเลย เนี่ยอย่างนี้เลย โอ้อย่างนี้เลย ซิมเปิลอย่างนี้เลย แล้วก็มีเสาข้างซิสต็มยังเหมือนเดิม โอ้ แต่เขาบอกว่าอันนี้หอมกว่าของเรือ เรือจริงจะกลิ่นไม่ใช่อย่างนี้ กินไม่ใช่อย่างนี้เรือเรือจริงๆอะ ครับผมนี่อันนี้อ่างล้างหน้าเนี่ย คนกี่คนหรือว่าทหารกี่นายอยู่ในเรือลำนี้ครับ 200 300 ยังต่ำสูงไป 200 300 1,000 2,600 คน 2,600โหเยอะมาก บวก นะ บวกสัญญาบัตรอีก 150 ก็เกือบ 3,000 คน อืม ที่บอก 6,000 เมื่อกี้นั่นคือระดับของเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ อืม เรือบรรทุกเครื่องบิน แต่ถ้าเรือเนี่ย ผมถือว่าถ้าเรือระดับนี้เนี่ย แล้วเป็นเรือประจันบานเนี่ย 3,000 คนนี่เยอะนะครับยะ เรือมัน ยะ เล็กนะ มีหน้าล่ะ ใช่ ห้องมันเลยต้องเล็กๆเล็กๆหมดเลย ใช่ แล้วเราจะดูได้ว่าของกองทัพเรืออเมริกาเนี่ยเขาจะตั้งชื่อเรือ อย่างเช่น USS Iowa มันก็จะตั้งชื่อ ค่ะ เป็นชื่อ state อ๋อ จะมี Big Mo Missouri มี Montana Indianapolis อะไรเงี้ย เราจะมีชื่อเมือง อ๋อ อย่างกับเรือบรรทุกปัจจุบันเขาไม่ได้ ค่ะ ตั้งชื่อเมืองเขาตั้งชื่อประธานาธิบดี มันจะมีประวัติของมัน เราจะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปใช่ อย่างเช่นในหมวกเนี่ยเราเห็นง่ายๆเลยครับ ขออภัยนะครับ USS นะครับก็ United States Ship แล้วก็ชื่อเรือก็ Gridley ส่วน DDG แล้วก็มีตามด้วยเบอร์เนี่ย DDG CV ก็คือเป็นรหัสของเรือว่าเรือรุ่นไหนนะครับ อ๋อ BB อย่างกับเรือที่เราอยู่เนี่ย มันเรียกว่า BB นะฮะ BB ก็ย่อมาจาก Battleship เรือประจันบานนะครับ แล้วขีด 61 ก็คือหัวเรือที่ 61 อืม หัวเรือจะเขียนป้ายชื่อเป็น signature number ของเขา61 hall number เขาเรียกว่า hall number แต่ผมไม่รู้ว่า hall number ภาษาไทยเขาแปลว่าอะไร โหยาก นะครับ เลย ถ้ารุ่นต่อไปก็จะเป็น 6 2 รุ่นต่อไปเป็น sister ship ต่อไปนะครับ เป็น ง่าย คลาส ดี ของเขา นะคะ เอาละค่ะ เราได้สัมผัสชีวิตความเป็นอยู่ของทหารเรือบนเรือรบประจันบานกันไปแล้ว แต่ว่าพอเรามาเรือรบทั้งทีใช่ไหมคะ เราก็ต้องให้พี่จ่าโอพาชมแสนยานุภาพของเรือ USS Iowa กันหน่อยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ก็เป็นปืนใหญ่เหมือนกันแต่ว่าจะคนละไซส์ใช่ไหมคะ ใช่ครับผม มันก็จะเน้นแบบระยะข้างแล้วก็สามารถยิงแบบเร็วๆได้หน่อยนะครับ ในการที่ว่ามันจะมียิงเข้ามาข้างแต่ต้องนึกถึงว่าภาพที่ว่าเรืออยู่กลางทะเลใช่ไหม ใช่ พอ ค่ะ ดูจากมุมสูงอย่างเช่นเครื่องบินเนี่ยเขา ค่ะ สามารถเห็นเราจากข้างล่าง อ่า จากข้างบน ค่ะ ดูข้างล่างใช่ไหม ค่ะ ครับ แล้วปืนพวกนี้สามารถจะหันได้แล้วก็ดึงขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย อ๋อ เพราะปืนใหญ่เนี่ย16 นิ้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มากจนเกินไปอะไรเงี้ยก็ต้องเน้นแล้วก็พึ่งพาปืนพวกนี้เข้า
ก็มีแต่ละปืนแต่ละจุดก็มีวัตถุประสงค์ต่างกั ใช่ น เดี๋ยวมันจะมีเล็กกว่านี้อีก มี ที่ เล็กกว่า สามารถ นี้ ช่วยเหลื อี อก ได้ใช่ครับอันนี้ก็จะยิงพุ่งเครื่องบินได้แต่นี่คืออัปเกรด นี่ไงข้างบน อันนี้มันอัปเกรดทีหลังไอ้สีขาวๆเป็นโดมอ่ะ อ๋ออั อันนี้คือแบบ ค่ะ อันแมนเลยก็คือแบบเป็นเรดาร์ดีเทคเต็ดแล้วก็ตามเลยฮะยูดอะไรเงี้ย เคยเห็นแต่ในหนัง นี่แหละ ไม่เคย ซี รู้ วิส เตอร์ที่ถือยิงแล้ว ใช่ ไม่เคยเห็นว่ามีของจริง คือ ด้วย ซีวิสปัจจุบันเนี่ยยิง 3,000 นัดใน 1 นาทีอ่ะ มันคือลูก แต่ต้องตะเหล็กหรือ material พวกนี้เนี่ย อือหือ แข็งแกร่งนะ ยิงไหมครับ มันก็ต้อง ประมาณ ประมาณหนึ่ง ประมาณ นะ หนึ่ง ก็เหมือนรถ เป็นลูก นึก ใหญ่ นึกถึงว่ารถถังอะ อื ร ม ถถังที่เขาแบบมีเกาะเพิ่มเกาะมากขึ้นเพื่อไม่ให้ลูกกระสุนยิงเข้าก็นี่ก็สำคัญเหมือนกันเหล็กสุดยอด ใช่ยิงเลยเนี่ย ใช่แล้วก็ที่เราเห็นด้านนู้นก็เป็นกล่องยิงเลยเนี่ยTomahawk Bomb Launcher นะครับ เป็นกล่องแล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้แล้วยิงTomahawkออกเลยอะ ใช่ ตอนแรกนึกว่าตู้คอนเทนเนอร์ พอจะยิงเขาจะเหงี่ยขึ้นไป กูเพิ่งรู้ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่เป็นสตรัคเจอร์เดิมนะ อันเนี้ยมันมาตั้งแต่ 19 ต้นๆ อันนี้มันคือ Cold War ช่วง ปี ที่ เกิดผม ใช่ไหม1984 ช่วงที่อเมริกาทะเลาะกับรัสเซียแบบงอนๆกันอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอันเนี้ยก็เลยถูก outfitted with modern technology ก็คือแบบพัฒนาศักยภาพขึ้นเนี่ยก็จะมีตัว 4 อัน มีกล่องแบบเนี้ย4 อัน ครับ เนี่ยมี armor box launcher 16 harpoon cruise missile carried in full quad cap เป็น Kevlar protected canister ด้วยนะ อืม ก็คือตัวของไอ้กล่องที่ใส่อ่ะเขาจะเป็น Kevlar ฝาพอมันเปิดถ้าเราไปดูด้านหลังตอนที่มันเหงี่ย จะเป็นอย่างนี้เลย ก็นึกว่าก็กล่องเหล็กธรรมดาแต่กลายเป็นว่ามี แต่ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะตู้ อืม แล้วถ้ามี 4 อัน อันละ 4 ก็คือ 16โอ้นี่ไง ว้าว เหมือนบั้งไฟ พี่จ๋าคะอย่าพูดบังไฟสิคะ เสียเลยนะคะ จ่าก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ครับ แต่ว่าไอ้จ่าเชื่อว่าแล้วเดานะครับว่าไอ้ตรงเนี้ยแล้วก็ทามาฮอคกับฮาพูนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาอัปเกรดมาจากเรือ เพราะเรือลำนี้ถูกสร้างมาประมาณเนี่ยต้น 1940 หรือปลาย 1930 นะครับยุคนั้นนะ แล้วสมัยนั้นเทคโนโลยีมันก็ลิมิเต็ด แต่ช่วงเวลามาเนี่ยน้องเรือลำนี้ก็มีการเสริมอาวุธอย่างที่เราเห็นกันนะ ก็เลย ฮาพูน อัปเกรดมา มา เรื่ เรื่ อ อย ยๆ ใช่ แล้วอย่างกับไอ้ตัวนี้ก็ทามาฮอคที่เราเห็นในประตูนั้นก็ถูกอัปเกรดมาก็จะมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็สามารถคอนโทรลได้ทั้งทางเครื่องบินทั้งคอนโทรลทั้งศูนย์กลางอะไรแบบโอเคอะถ้าใครบังคับได้ใช่ คือจริงๆ กองทัพก็ต้องปรับตัวเองไปเรื่อยๆ ให้เข้า ใช่ กับ ครับ ยุคสมัย เพราะเรือลำนี้อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับมันจะพูดถึงเกี่ยวกับความสำคัญของเรือประจันบานมันเริ่มหมดน้อยลงบทบาทของเรือประจันบานเริ่มหมดน้อยลง เพราะตอนนี้เป็น aircraft carrier ใช่ มันเป็นยุคของ aircraft carrier ที่ว่าสามารถส่งเครื่องบินออกแล้วเรือลำไหนอยู่กลางทะเลเราก็สอยลงได้ใช่ไหมครับ แต่โดยการที่ว่าสงครามมันเข้าออกสงครามเวียดนามสงครามเรือลำนี้ถึงแม้ถูกปลดแต่ก็ยังอยู่สแตนบายแล้วก็ถูกเอามาใช้งานหลังจากที่สแตนบายหลายๆ ปี ค่ะ มันเลยกลับเข้ามา แล้วก็มีอัปเกรดเกิดขึ้นตลอดเวลา เพื่อให้พร้อมกับสถานการณ์ต่างๆ ที่เรือจะเผชิญหรือไปพบเจอ เผื่อ ครับ มีอะไรก็พร้อมร ใช่ บ พร้อมรบกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าสมัยนี้ที่จะไปยิงปืน 16 นิ้วเข้าฝั่งเนี่ยมันจะไม่มีแล้วใช่เพราะว่า โดนสอยก่อน จะโดนสอยก่อนแล้วช้าไม่ถือไม่ช้านะ แต่ว่าในการที่โหลดปืนยิงปืนเนี่ย ไม่ มัน ทัน แลบไทม์มันอาจจะไม่ทันนะครับ ก็ต้องมีน้องๆตัวใหม่ๆ เปิดตัวมาทำมาฮอคและฮาพูนครับผม จริงๆ แล้วนะคะในเรือเนี่ยก็ยังมีอีกหลายหน้าที่หลายตำแหน่ง เดี๋ยวกูจะพาทุกคนไปดูกันว่าเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ เขาทำงานอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มต้นที่แรกกันเลยนะคะ ห้อง VIP ที่สุดของเรือรบค่ะ 3 ดาว ก็จะเป็นสถานที่ของเนี่ย Hazley of the South Pacific ตอนนั้นครับ ก็จะเป็นคือแบบนี้ครับ เรือก็จะมีผบผู้บังคับบัญชา แต่ก็จะมีอีกคนหนึ่งอาจจะอยู่เรือลำนี้ที่ cover เรืออีก 5 ลำ ก็เป็นควบคุมอีกทีนึง ควบคุมอีกทีหนึงใช่ อย่างกับถ้าเราดูในสงครามเนี่ยเขาก็จะเพราะว่าคนนี้เขาจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับการบริหารเรือของผบแต่เขาจะบริหารตำแหน่งหรือว่าการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในการแบโร่หรือว่าสู้รบกันอยู่ ก็เหมือนคุมอีกทีนึงเหมือนคุม ใช่ เรือทั้งหมด คุมเรือหลาย ๆ ลำก็กัปตันก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกนาวา อันนี้ก็จะเป็น
ระดับในพลขึ้นไปอะไรเงี้ยนาวาเอก ภาพรวมของ ใช่ ของแบโร่ใช่ ดูดีโทรศัพท์เขาเยอะมากเลยเขาอาจจะเหมือนแบบเรือลำนี้อยู่ไหนเรือลำนี้อยู่ไหน เอาตำแหน่งนี้มาอะไรประ เรือ มาณ ลำ เนี้ย นั้นทำอะไร ใช่ก็นั่ง มีสปีดอินดิเคเตอร์มีอะไรแบบเยอะแยะไปหมดเลยอะเธอ โห Flat Bridge หนาวมาก อุ้ยอันนี้เหมือนเคยเห็นเลย เป็นไจโรเหมือนแบบมันใช้ในการเขาเรียกอะไรนะ เดินเรือหาทิศทางอะไรแบบเนี้ย ของน้องนกไปเสร็จแล้วเป็นรังนกด้วยเห็นข้อมูลป่ะครับมันเป็นรังไปแล้วเนี่ย พี่จ๋าแล้วมันเลือกนะ มันไปอยู่บนปืนพอดีเลยอ่ะ มัน แต่ เหมื ว่า อนแบ นี่ บ เป็นน้องๆแล้วเนี่ยเพราะว่าดูขนตรงหัวดีกำลังยังเบบี้อยู่อ่ะ เขาหยามไปไหมคะ นี่คือปืนเลยนะ นั่นสิ หยามกันมากเลยอ่ะเป็นนี่ USS Iowa เลยนะ ดูดิ ไม่สมเลยบอกมาหน่อยสิเรือลำนี้เนี่ย power เมื่อก่อนสมัยนี้อย่างกับเรือลำใหญ่ๆก็จะเป็นพลังนิวเคลียร์ ค่ะ แต่สมัยนั้นก็จะเป็นส่วนมากก็จะแบบเป็นค่ะต้องต้มน้ เห็ต้อง ำไม่ได้ใช้ถ่านหินหรอกเป็นพลังเชื้อเพลิงเหมือน ค่ะ เผาถ่านน้ำมัน แต่ต้มน้ำไงแต่ต้มน้ำเนี่ยแล้วเวลาเขาเผาถ่านน้ำมันเนี่ยมันเยอะมากนะครับเพราะว่ามันมีทั้งหมด8เครื่องต้มน้ำในเรือลำนี้ แล้วคิดดูดิเรือลำใหญ่ขนาดนี้แล้วปืนใหญ่ๆเนี่ยกับอาวุธเยอะๆเนี่ยเรือลำนี้สามารถวิ่งประมาณเกือบ60 กิโลต่อชั่วโมงนะ เร็วนะ ถ้าเราคิดดูแบบขับรถมอเตอร์ไซค์ ใช่ใช่ รถมอเตอร์ไซค์60 ก็ถือว่าเร็วนะโอ้โหแต่นี่แบบทั้งใหญ่ทั้งแบบยาวทุกอย่างแล้วสามารถวิ่งเร็วขนาดนั้นได้ผมว่าสุดยอดกำลัง เรือ ใช่แล้วไอ้สิ่งที่เราเห็นตรงเนี้ยมันก็ต้องการ intake เขาต้องการลมเยอะอากาศถ่ายเทเพราะห้องเครื่องอยู่ข้างล่างนั่นคือสิ่งงานที่จ่าเคยทำเมื่อก่อน อ๋อ งานห้องเครื่องจ่าเป็นวิศวะช่างยนต์ก่อนที่จะมาทำงานเป็นแผนกหาคนเข้าทหารนะครับ ครับ ไองานข้างล่างจะคุ้นเคยมากๆแล้วมันจะร้อนมากๆ ร้อน ร้อนจริงๆร้อนแบบร้อนกว่าเมืองไทยแล้วกัน เข้าไปนี่คือแบบ มัน ร้อน อยู่ในนั้นอ่ะแล้วเป็น มันไม่อบมันแห้งอ่ะ แสดงว่าตรงนี้คือไม่ชอบเลยร้อนมาก ผมคิดว่านี่เป็น intake คงจะเอาลมเข้าไปใช่ให้มันคูลดาวน์อะไรเงี้ยแต่ถ้าจ่าดูข้างบนจ่าอาจจะรู้ว่ามันคืออะไรจ่าเดาว่ามันอาจจะเป็น stack โดยการที่ควันแบบให้ควันออกมาอะไรประมาณนี้ ไม่จำได้ป่ะที่เราไปตลาดมือสองแล้วเราเห็นอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็งงมากที่เขาบอกว่ามันเป็นชิปอุปกรณ์ที่เขาไป salvage มาเจ๋งมากเขามีกำหนดความสูงไหมคะห้ามสูงเท่าไหร่เหมือนคนที่ขับไฟเตอร์เจ็ตก็ต้องห้ามสูง แต่ว่าสูงพอสมควรครับ แล้วเขามีกำหนดไหมคะว่าถ้าจะเข้าเป็น Navy นี่ต้องห้ามเตี้ยเกินเท่าไหร่ห้าม มีครับประมาณ148อะไรประมาณเนี้ยเหลือ ธรรมดา 45 น่ารักจังเลย มันเหมือนแบบถ้าเราคิดเอาเองนะ คือระดับน้ำอ่ะ มันทำให้เข็มทิศไม่เที่ยง อันนี้มันก็เลยต้องมีตัวแบบ บาลานซ์ บาลานซ์ให้มันเท่ากัน นี่ไง เป็น angle equipment left right ดูว่ามันเท่ากันไหม back head engine order equipment อันนี้เป็นเรื่องเครื่องยนต์ นี่ก็ equipment โห ฮัลโหล เร่งเครื่องหน่อย เพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อยเนี่ย เรือไม่เร็ว อุปกรณ์เยอะมาก อันนี้ผมอธิบายได้นะ3อันนี้ผมคุ้นมากเลย ได้ โอเค อันนี้คือเป็นความเร็ว ahead คือไปข้างหน้า back คือกับfull stop ก็คือเรือหยุดนะครับ one third speed ก็จะเป็นความเร็วของเรือเร็วนิดหน่อย two third ก็เร็วกลางแล้ว frank นี่คือเต็มสปีด33 น็อตที่เราพูดถึงประมาณ50-60 กิโลต่อชั่วโมง อันนี้อารมณ์เหมือนเป็นใส่เกียร์ไหมคะ ใช่ใส่เกียร์ สต็อป เลย คือแบบเป็นตัว P นี่มันต้องเข้ามาตรงนี้ไง เป็นคำสั่งของตรงนี้คนนี้เลย อ๋อเมื่ แล้ อ ว กี้ เขา เรา ก็ เดิ จะ น หมุน ผ่าน บ้างเห็นไอ้ตรงนั้นที่ข้าง ใช่ค่ะ ๆที่เป็น4กล่องไอ้เป็น ค่ะ กล่องสีนั้นเขาจะหมุนไงว่า one third แล้วคำสั่งมันจะลงไปที่ใต้ท้องเรือ ตรงที่จ่าแล้วพวกนั้นก็จะหมุนวาล์วให้เปิดสตรีมเข้าไปหมุนตัวเทอร์ไบน์ คือห้องเนี้ยคือสั่งทุกอย่าง เขาสั่งทุกอย่าง 5 degree rudder shift right เห็นไหมเขาก็หมุน 5% 10%เรือก็หมุนเขาก็คำสั่งไอ้นี่ก็จะทำตามหมุนอย่างเดียวแล้วก็สั่งคนข้างล่าง คนข้างล่างก็ปุ๊บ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  คือ ไม่ใช่คอนเซ็ปต์เหมือนเรือย้อนเรือเล็กต้องเห็น อ่า ไม่มีเลย
อันนี้คืออันนี้ follow communication order อือฮึ คุยแบบถึงมีโทรศัพท์ผบถึงมีโทรศัพท์สายตรงถึง engineering room ไง เยอะมาก เมื่อกี้ผมบอกไปดูที่ว่าฟังหรือเปล่า มีทั้งหมดกี่ใบพัด บอกว่า สี่สปีด shaft number 4 shaft number 1 shaft number 3 อืมแต่ถ้าผอบอยู่ตรงนี้เขาก็จะเห็นเรือข้างหน้า คือเขารู้เลยว่าความสปีดของแชฟเท่าไหร่ฮะ กำลังเครื่องแต่ละตัว เครื่องแต่ละตัวใช่ไหมแล้วก็ว่า RPM เราจะเป็นรอบเครื่องของแต่ละใบพัด เราจะดูเลยว่ารัดเดอร์หางเสืออยู่ตรงไหน อันนี้ก็จะมีแผนที่ RAV range โอ้โหมันก็นะ มีไฟด้วยกลางคืนไงเนี่ย อันนี้หมุนได้ยังหมุนได้อยู่เหรอ แต่น่าจะใช้ไม่ได้ ค ค่ะ งจะใช้ไม่ได้ แล้วคอนเซ็ปต์ของโทรศัพท์เนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ มันจะมีหลายสายที่เราต้องเป็น secure line บางครั้งในวันไลน์นะครับมันจะมี X1J อ๋อ 21JS อะไรเงี้ยเขาก็แค่หมุนตัวเนี้ย ค่ะ แล้วก็มาเสียบเท่าที่เราจะคุยสายไหนอะไรเงี้ย อ๋อโอ้ยเหมือนที่เคยเห็นในหนังเลยที่แบบต่อตึ๊ดคือถ้าเรามาเองเราก็จะงงมากเลยนะคะพี่จ๋า ครับอันนี้ก็ wind direction wind speed ก็ให้ทุกอย่างครบพร้อมหมดเลยอะ อืม ผมก็จะเที่ยงเลย โอ้ ใช่ นาฬิกายังเวิร์กอยู่ฮะ เจ๋งนะ ยังเวิร์กอยู่ มีอะไรอยู่ในโซนนี้ พวกนี้ยังมีความหมายแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันแค่บอกให้ว่าใครนั่งนี่เฉยๆอันนี้ไม่มันมาเติมทีหลังครับ ก็อันนี้ปฏิกออกพลักซี่ก็ออกใช่คือ communication calm อะไรเงี้ย แม่เจ้า เขามี 1MC มีอะไรหรือว่าคุยกันทั้งเรืออะไรเงี้ยเขาก็จะ แล้ว ก ถ้า ด กดผิดอันนึงนี่วุ่นวายเลยนะ โอ้โห แล้วคนก็จะอยู่หลายๆ คนไม่ได้อยู่กัน ขนาดข้าง แล้วก็มีกล้องเหมือนในหนังเลยอะ อืม แต่ว่านี่คือ setting สมัยเก่าเลยนะ setting สมัยใหม่มันก็จะไม่ค่อยอย่างนี้ ก็จะอีกแบบนึง 1943 ดูดิ อืม แล้วก็ โอ้เป็นมอตโต้ของเขาอะ Our rights be maintained Our liberty be prized Our rights be maintained ภูมิใจในอิสรภาพสิทธิ ภารกิจพาคุณผู้ชมทัวร์เรือรบประวัติศาสตร์ USS Iowa ครั้งนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราได้สัมผัสกับทุกแง่ทุกมุมของเรือประจันบานลำนี้ ตั้งแต่เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ไปจนถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยการใช้ชีวิตบนเรือลำนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ